มีลูกรู้ไหมว่าใครเป็นพ่อที่นี่ผู้หญิงเนี่ยเขาแต่งงานมีสามีหลายคนโดยสามีเป็นพี่น้องกันค่ะ The first one is died, the Ismail Hajjat, Ismail brother was in India. In the mountain area, they take the goat and that time we sleep down in the Oh, fell down in no. the rock. If I give her son, then I have to look how many wood in the roof. What's the highest number Today, one brother. Tomorrow, one brother. If 7, then 1 week. Oh, wife. ที่มุมเล็กๆบนเทือกเขาหิมาลัยค่ะที่ตั้งของยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกที่เดียวกันนี้เองนะคะเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่เวลาหยุดหมุนค่ะที่นี่เหมือนถูกโลกลืมไปแล้วเพราะความห่างไกลและการเดินทางเข้าถึงที่ไม่ง่ายเลยค่ะวันนี้เราจะเดินเทรคกันไปที่หมู่บ้านที่ชื่อว่ายาร่านะคะซึ่งมีประชากรอยู่เพียง200คนเองค่ะที่นี่ยังรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมแบบชาวทิเบตไว้ไม่ว่าจะเป็นภาษาศาสนาการแต่งกายรวมถึงวิธีการปฏิบัติที่ผู้หญิงแต่งงานกับสามีหลายคนจากครอบครัวเดียวกันคือสามีเป็นพี่น้องกันเพื่อรักษาสมบัติของครอบครัวไว้ค่ะก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไปเดินกันเลยค่ะน่าจะ 8-9 ชั่วโมงเหมือนกันนะไปบายบายโรมันตังค่ะ See you again How do we start? Now we start all the way road to up there near the army camp. Still same we have a Nosapur road, and after that we have a trekking trail. The trekking trail. Okay. And Ara, away. How many hours today? Two? Maybe 8-9 hours for us Okay. normally. ทางนู้น Horsey ที่เห็นด้านหน้านะคะเป็นยูเรเนียมแทบจะทั้งหมดเลยนะคะเป็นภูเขายูเรเนียมนะพื้นที่ตรงนี้นะคะก็ได้รับความสนใจจากนานาชาติอย่างล้นหลาม ไม่ว่าจะเป็นอเมริการัสเซียจีนอินเดียก็ต่างสนใจยูเรเนียมตรงนี้นะคะบอกเลยว่านี่ไม่น่าจะใช่ของขวัญน่าจะเป็นคำสาปมากกว่าพรมแดนที่เห็นตรงนี้นะคะก็คือพรมแดนระหว่างเนปาลแล้วก็จีนทิเบตนะคะตรงนู้นนะนั่นนะจะมีตึกสีขาวๆอยู่นะคะ We are on the moon Are we on the moon? I think so. Oh my god Oh my eyes โอ้ตายแล้วฝุ่นกระมงเลยโอ้โหคุณคะคุณพายุทรายจากแพะค่ะแม่ตอนนี้ที่ความสูง 4,122 เมตรค่ะอยู่ระหว่างทางไปหมู่บ้านที่ชื่อว่าดีมาพักกันหนึ่งกินนมระหว่างทางแห้งมากเลยอะเดินลุยทรายอย่างเดียวเลย
2 วงค่ะที่เดินออกมา ไม่รู้เลยว่าเราอยู่ที่ไหนอะไม่เหมือนเนปาลไม่เหมือนที่ไหนเลยค่ะ เป็นสภาพภูมิประเทศที่พิเศษมากเลย หมู่บ้านดีค่ะ ทุกคนช่วยกันทำอาหาร ไกด์เกยอะไรอยู่หมดกันเลย ช่วยกันทำ เพราะว่ามีคุณน้าอยู่คนเดียวดาวบัตรนะคะ One. อ้าว Now Lomantan. โรมันตัน Jimbu. ซิมบูเป็นอะไรที่อร่อยมากนะคะ เขาบอกมันคือกระเทียมฮิมาลัยอะ So is there anyone else in the city in Yara or Kara or D that still has 2 husbands or no more? It's like अहिले हाम्रो डीमा यता यारातिर कतै कोही छ यस्तो भित्रबाट भएको छैन यो देख्ने पनि त्यही होइन छैन नाउ नो no oh wow คือเมื่อกี้ก็ถามเขาว่าเอ๊ะรู้จักคุณอาบูไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ามินน่ะไปดูสารคดีมาแล้วบอกว่ามีคนเนี้ยที่มีสามี2 คนอยู่ที่ยาดาค่ะแล้วบอกว่าอ๋อใช่ แต่เธอย้ายไปอยู่ฝรั่งเศสแล้วไปอยู่มาปีนึงแล้วอะไรเงี้ย The first one is died, the Ismail husband. Ismail brother one in India. Yara. What's the cause of death? बुढा चाहिँ कसरी मऱ्यो त बुढा भएर बुढा बिचरा ठुलो बुढा चाहिँ उता माथि चाँडो चलाउन गयो अनि भित्रबाट खासरी मऱ्यो Go to the in the mountain area, they take the goat like a goat Yeah. sheep, and that time we sleep down in the Oh fell down on the no. rock. Is it common here that Come on here. Because Oh, you see that wow. today on the way there's someone the yeah there's someone like yeah simply oh wow the goat goes somewhere, so he also need follow the goat and sheep. yeah So sometimes there's a very rocky place, but no way, so that time fell down yeah and they yeah die like that. Accident. โอ้คนที่นี่เขาก็ย้ายไปอยู่ต่างประเทศกันเยอะโดยเฉพาะฝรั่งเศสนะเพราะฝรั่งเศสอะเขามีวีซ่าเหมือนไปฟูจิให้อ่ะถ้าใครที่พูดภาษาทิเบตได้ดีอย่างเงี้ยก็คือไปอยู่ฝรั่งเศสเลย ที่ฝรั่งเศสอะมันมีเมืองหนึ่งชื่อว่าทมไม่รู้สำเนียงถูกไหมมีคนทิเบตหรือคนที่พูดภาษาทิเบตคนที่มีวัฒนธรรมภาษาศาสนาแบบทิเบตอะไปอยู่เป็นเยอะเป็นเมืองใหญ่เลยนะคะ อยากไปเหมือนกันนี่ไม่เคยได้ยินมาก่อนน่าสนใจเพราะฉันก็เลยกลายเป็นว่าทำไม Yeah, คนจากพื้นที่เนี้ยที่ Upper Mustang เนี่ยแล้วก็ที่ทิเบตถ้าออกมาได้นะเพราะที่ทิเบตคนเขาห้ามมีพาสปอร์ตนะถ้าใครก็ตามที่ออกมาได้ก็สามารถไปฝรั่งเศสได้เลยค่ะ के भयो ดาวบัตรมาแล้วเป็นดาวบัตรที่แบบว่าง่ายๆนะคะง่ายๆถั่วแล้วก็ข้าวผักนิดหน่อยค่ะ Volume. เ e ีย e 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 ย e
เราออกเดินทางกันต่อแล้วนะคะ จากดีใช้เวลาประมาณ1.5 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงไปจนถึงยาร่าค่ะ ที่เห็นตรงนั้นนะคะคือพระราชวังเก่าแห่งหมู่บ้านดีค่ะแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วค่ะร้างแล้วค่ะต้นไม้ที่เห็นนี่นะคะ ชาวบ้านเขาจะตัดเอามาทำฟืนนะให้ความอบอุ่นในบ้านค่ะนะคะที่เห็นแห้งๆอยู่เนี่ย ช่วงหน้ามรสุมเนี่ยนะคะ ที่เห็นไม่มีน้ำตรงนี้นะคะ น้ำสูงขึ้นไปจนถึงตรงนู้นเลยค่ะหินแปลกๆดีค่ะนี่ค่ะคือวิชนุ rocks นะคะมันคือฟอสซิลสีดำ and this already count although just like part of it It's already sometimes, yeah. Yeah. This is the count. what how you call it Sali garam. ซาลิการัมเป็นฟอสซิลหอย ที่เห็นที่เป็นลำธารสายเหล็กนี้นะคะ พอไปที่ปลายทางกลายเป็นแม่น้ำกาลีกันนาทีค่ะ เห็นเลยว่าเนี่ยจุดเริ่มต้นแค่เล็กๆอย่างเงี้ย สุดท้ายกลายเป็นแม่น้ำที่ยิ่งใหญ่ที่หล่อเลี้ยงคนมากมายเย็นมาก สวยจังเลยโอ้ข้างหน้าคือหมู่บ้านยาร่านะคะ สวยจัง ถึงยาร่าแล้วค่ะแต่ละบ้านก็จะมีส่วนเล็กๆเป็นของตัวเองนะคะแล้วผักที่นี่ทั้งหมดก็เป็นออร์แกนิกหมดเลยนะ ที่เห็นด้านหลังกำแพงแล้วก็ประตูเหล่านี้นะคะ ข้างในจะเป็นสวนหมดเลยนะคะ หมู่บ้านตั้งอยู่ในหุบเขาที่สวยมากเลยบ๊ายบายพระอาทิตย์พรุ่งนี้เจอกันใหม่ บ่ายวันนี้นะคะเราจะพยายามไปพบกับครอบครัวหนึ่งในหมู่บ้านยาร่าที่ผู้หญิงแต่งงานมีสามีหลายคนและสามีของเธอเป็นพี่น้องกันด้วยค่ะ คือวิธีการปฏิบัติแบบนี้นะคะเรียกว่าโพลิ a นดรีซึ่งเป็นการปฏิบัติที่ค่อนข้างแพร่หลายในสังคมแบบทิเบตค่ะนี่ไม่ใช่เป็นเรื่องของผู้หญิงเป็นใหญ่อะไรนะคะแต่เป็นไปเพื่อความอยู่รอดเท่านั้นคือให้นึกภาพนะคะในสังคมแบบทิเบตการส่งต่อทรัพย์สมบัติกันในครอบครัวเนี่ยเขาจะส่งต่อกันผ่านลูกชายค่ะสมบัติของเขาคือที่ดินแล้วก็ฝูงสัตว์ถ้าเขามีลูกชายหลายคนแล้วเขาแบ่งสมบัติให้ลูกชายแต่ละคน
กลายเป็นว่าฝูงสัตว์ที่เคยใหญ่ก็จะเล็กลงเรื่อยๆพื้นดินทำมาหากิน ซึ่งก็ยากอยู่แล้วแถวนี้เพราะว่าสภาพภูมิประเทศสภาพภูมิอากาศมันค่อนข้างรุนแรงสิ่งเหล่านี้มันลดลงไปมันทำให้ครอบครัวที่แตกออกไปเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากขึ้นเขาเรียกว่ารวมกันเราอยู่แยกกันเนี่ยก็อาจจะไม่รอดค่ะมันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมในครอบครัวที่มีลูกชายหลายคนถึงจะแต่งงานกับผู้หญิงคนเดียวเท่านั้นและนอกจากเรื่องนี้นะคะก็ยังเป็นเรื่องของการคุมกำเนิดอีกเนาะเพราะว่าถ้าผู้ชายหลายคนแต่งงานกับผู้หญิงคนเดียวผู้หญิงก็ท้องได้ทีละครั้งถูกไหมคะไม่สามารถท้องได้ทีละพร้อมๆกันหลายๆคนด้วยนะแล้วก็ยังเป็นเรื่องของความอยู่รอดของครอบครัวเพราะว่าอาชีพส่วนใหญ่ของที่นี่ก็เป็นการเลี้ยงสัตว์นะคะการที่ผู้ชายเนี่ยแต่ละวันเขาต้องเดินทางออกไปพร้อมกับฝูงสัตว์เนี่ยไม่รู้เลยว่าเขาจะกลับมาได้ไหมค่ะนึกภาพเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกแล้วพ่อไม่อยู่ใครจะดูแลฝูงสัตว์ครอบครัวมันอยู่ไม่ได้แต่เนี้ยถ้ามีสามีหลายคนมีภรรยาแล้วก็มีลูกถึงแม้บางทีสามีบางคนน่ะจะต้องเสียชีวิตไปนะคะครอบครัวก็ยังสามารถไปต่อได้นั่นเองค่ะมาถึงตอนนี้หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยในแง่ทฤษฎีมันก็ดูมีเหตุมีผลแต่ในทางปฏิบัติมันจะเป็นยังไงผู้หญิง1คนพร้อมกับสามีหลายคนโดยที่สามีเป็นพี่น้องกันเขาแบ่งวันกันยังไงเขามีเรื่องความหึงหวงกันไหมและเมื่อมีลูกออกมาแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นพ่อของลูกเขารักษาความสงบสุขในครอบครัวได้ยังไงซึ่งคำตอบเนี่ยมินตอบไม่ได้เดี๋ยวเราจะไปลองหาคำตอบกันนะคะตอนแรกต้องบอกก่อนเลยว่ามินนึกว่ามันจะได้เจออีกครอบครัวหนึ่งชื่อคุณอาบูนะคะซึ่งครอบครัวเนี่ยก็แต่งงานกับสามี2คนที่เป็นพี่น้องกันนะแต่ว่าตอนนี้อย่างที่เมื่อวานรู้ไปแล้วก็คือสามีคนหนึ่งของเขาเสียชีวิตไปแล้วอีกคนนึงยังอยู่นะคะส่วนคุณอาบูเนี่ยไปอยู่ฝรั่งเศสแล้วนะก็ไปประมาณปีกว่าแล้วเดี๋ยวคงกลับมานะคะตอนแรกนึกว่าได้คุยกับสามีของเธอแต่ว่าเพิ่งรู้เมื่อเช้าว่าสามีของเธอเนี่ยไปที่โพคาราแล้วกับลูกๆนะคะก็เลยไม่อยู่ ทีนี้ก็มีอีกครอบครัวหนึ่งคือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติมากในย่านนี้นะคะที่ทุกคนจะเป็นหมดแต่อีกครอบครัวหนึ่งเขาจะมีอายุหน่อยแล้วก็อาจจะคุยยากหน่อยเดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของคุณจังบูแล้วกันค่ะ นั่นแหละไปลุ้นว่าจะได้คำตอบอะไรไหมวันนี้ Actually, 3 husband, 3 brother, 3 husband. One is died already, and another one is died just 1 year. Now is only one small husband. So, but now they are very old. So they don't talk. If we ask some question, they are getting angry. Something like that. Yeah. Old generation is almost there is many, actually many, but they didn't publish in the outside. Oh, so that's actually common here. Common, yeah. Before is common, now is the young generation is now going to stop like that things. Like 3 brother, 4 brother, 5 brother. Their one wife is very difficult for them. Actually. คืออย่างนี้ค่ะที่อ่านมาถ้าบางบ้านมีลูกชาย4คน5คนเนี่ยการจะให้ผู้หญิงคนหนึ่งแต่งเข้ามาเป็นภรรยาของลูกชายทั้ง4-5คนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากเนาะดังนั้นครอบครัวที่มีลูกชายเยอะเนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือส่งคนหนึ่งไปเป็นพระแล้วก็ส่งอีกคนหนึ่งไปเป็นเหมือนสามีอุปถัมภ์ให้กับอีกครอบครัวหนึ่งที่อาจจะไม่มีลูกชายเลยคือมีลูกสาวล้วนๆก็เป็นการเหมือนยกลูกชายให้ไปเป็นสมาชิกของอีกบ้านหนึ่งเลยอะดังนั้นสมบัติก็จะตกทอดอยู่ในบ้านนั้นอยู่ในครอบครัวนั้นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าถ้าผู้หญิง1ผู้ชาย4-5คนก็อาจจะเยอะไปเหมือนกันนะก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่2หรือ3คนเนี่ยค่ะไปเดี๋ยวเราลองไปดูว่าเขาอยู่บ้านไหมไปค่ะเดี๋ยวเราลองดูนะคะเขาบอกว่าคุยยากหน่อยเดี๋ยวเราก็ลองดูได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะถ้าไม่ลองนี่คือไม่ได้ 0% แต่ถ้าลองก็อาจจะ 50-50 นะส่งคุณจังบูเข้าไปเลยนะคะระหว่างรอดูว่าเขากลับมาบ้านไหมนะคะเรามาเดินเล่นในเมืองกันนะWhere are all the people, Jangbu? How many people live in this village, though? This village maybe more than
More than 300, I think. 200, 300 people. Where are they? I saw like 5 people There are today. some go to Pokhara, some in Kathmandu, some going Lomanthang, some business. Some are maybe in the goat house in the up there, like collect the yak seed. Everywhere but here. Everywhere, yeah. Not only here. Nothing, no one here. Yes, but I think there is maybe someone inside. Okay, let's see. Let's see. I was just like, I don't see people here at all. I can hear someone. เอ้าเปิดประตูเข้าไปแล้วเปิดประตูเข้าไปแล้วเอ้า They collect the yak. ยักษ์ชิด Yak seeds for the winter time. นี่ค่ะคือโรงเก็บอึจามรีนั่นเอง เชื้อเพลิงสำหรับเตาค่ะทุกคน Now big dining. Now the floor is dining. ทุลุทุลุชา Hi Namaste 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 Floor hot, right? ฮะ What's that floor? อันนี้ Namaste She doesn't do farming like she doesn't go attend her farm or तपाईँ काममा जानु भएन? อ่ะ खेतमा जानु भएन? เข็ดมาตาไอ้นี่ก็ก अहिले काम छैन है? เข็ด Now no work in the farm. เข็ด Why มา not? ตอนไทยนะ They put the barley already. uh-huh. So after the August only, they have everybody in the in the field Field, yeah. so now they just let it now grow no need. ได้ है จะเป็นดักสิขนมได้ปะเนี่ย यी दुईटा पनि के? and what does she do now like normally now that she अहिले doesn't have तपाईँहरू to के work in the गर्नुहुन्छ farm प्रायः अहिले काम नहुँदाखेरि के गर्नुहुन्छ? ก अब खेतमा काम नहुँदाखेरि चाहिँ ำคำหนาวได้บาคาราซาบาคาราเลบาคาราก็บัตซาเลปานีดีเน่ไดเลปานีดีเน่กอราเลปานีดีเน่ now they have no work in the farm, ไอ้ไม่ so ก็กำมีโอ they can work for the goat small baby. They give the grass, give the water. The cow small baby, give the water, give grass and do ground. อันนี้คือต้นแอปเปิลนะคะ ทั้งหมดเลยเริ่มจะค่อยๆเติบโตขึ้นมาละเหมือนลูกๆสัตว์เลยค่ะ ในเดือนเมษาฤดูใบไม้ผลินะทั้งสัตว์แล้วก็ต้นไม้ค่ะผลิบานในฤดูนี้ค่ะ กับคนก็เหมือนกันนะ มีฤดูเป็นของตัวเองค่ะ เราอยู่ฤดูไหน ก็สวยงามทุกฤดู เราจะปีนขึ้นไปดูกันว่าข้างบนมีอะไร บนหลังคาบ้านแต่ละหลังนะเราก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยจะมีไม้อย่างนี้อยู่นะคะ ไม้เนี่ยแล้วก็จะมีแบบใบไม้ใบสนที่มันแห้งๆเนี่ยอย่างเงี้ยนั่นแหละก็เอาไว้ใช้สำหรับให้ความอบอุ่นนะนอกจากอึยักษ์แล้วเนี่ยก็มีไม้เหล่านี้ค่ะ เอามาตากไว้ให้แห้งในช่วงหน้าร้อนเต็มไปหมดเลยเป็นไม้ที่มีทุกบ้านเลยค่ะเต็มเลยค่ะ Like for example, like if my daughter, if I give her son, then I have to look wood. How many wood in the roof and then around here. Otherwise, my daughter can get very difficult work. เมื่อกี้คุณจังบูเขาบอกว่าจริงๆแล้วไอ้ไม้เหล่านี้นะคะนอกจากให้ความอบอุ่นแล้วเนี่ยมันก็เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอยู่ที่สุขสบายคือถ้าจะแต่งงานเนี่ยถ้าผู้ชายจะแต่งงานเนี่ยนะคะบ้านน่ะควรจะต้องมีไม้บนหลังคาเยอะๆคือเวลาแต่งงานเนี่ยพ่อของลูกสาวนะคะก็จะมาก่อนมาเดินดูไม้เยอะปะหลังคาไม้เยอะปะถ้าไม้ไม่เยอะไม่ให้แต่งถ้าไม้เยอะก็แต่งได้เพราะว่าถ้าไม้ไม่เยอะแปลว่าลูกสาวเขาต้องทำงานหนักอ่ะต้องแบบออกเดินไปหาเก็บไม้พวกนี้เพราะไม้อย่างเงี้ยที่เราเดินเทรคเข้ามาแทบจะไม่เห็นต้นไม้เลยถูกปะดังนั้นถ้าแต่งงานเข้าปุ๊บผู้หญิงก็ต้องเนี่ยลูกสาวเขาต้องไปเก็บไม้มันเหนื่อยไงใช่ไหมแต่ถ้าไม้เยอะก็ไม่ต้องเก็บลูกสาวสบายหนุ่มๆคนไหนนะคะก็ถ้าแต่งงานกับสาวๆที่นี่ต้องมั่นใจว่าบนหลังคาบ้านมีไม้ค่ะ When the people married, like a son, daughter married,
That time they look toilet outside. How many toilet is there? That means they have enough food in his home. That meaning. I thought that too. I was like, I was guessing that. I was like, oh, If they don't- you know, you shit a lot. That means you eat a lot. They eat a lot. They have enough food. And then my daughter, We'll be okay. no problem. That's why they give that the history and culture in still now is very less. ชวนกินชาค่ะน่ารักเลย พาไปเดินเล่นดูแพะแล้วก็ยังพามากินชาอีกด้วย โอ้น่ารักจังเลยว้าว Good mama. ห้องครัวใหญ่มากค่ะทุกคน ดูดิ ห้องครัวใหญ่มาก ดูที่วางหม้อสิคะ โอ้ Does she know when is this thing started or why is it culture? यो चाहिँ छ नि दिदी मिल्यो भने त राम्रै हो नि है त्यसरी त भयो होला नि अनि नमिल्यो भने त छुट्टै छुट्टै बस्छ But why isn't she तपाईँ चाहिँ किन त्यसो गर्नुभयो मम्मी म यसरी हाम्रो बानी होइन ठिक छ होइन तपाईँले चाहिँ किन बिहे गर्नु भने त्यसरी ताली भाइसँग But you can have 4. उनीहरू त अब बुढाबुढी ती दुइटा भएको लामा लुरेको लामा हो नि लुरीको लामा हाम्रो लामा त तल काठमाडौँमा बस्छ नि Can I ask, like, how does it work when you have 2 husbands? Like, what will the kid knows who's the father? Yeah. And also, how does it work? भन्छ त त्यो कैलाशको नि अँ। ठुलो चाहिँ त्यो भित्तेको दाइको हो अरे थाहा भयो। दाइ जस्तो छ काम आमा- गरे नि आमाले दाइको थाहा हुन्छ। जस्तो गर्छ भन्छ सानो त बाउ सानो जस्तो हो भन्छ अँ, अनुहार चाहिँ अलग्गै अलग्गै हुन्छ कि अँ, दुइटा बुढो भयो भने So the mother know, the kid don't know, the husband also don't Yeah, know. yeah. Only the mother hold Mother the and- secret yeah. of the family. Yes. Wow. And how do they, like Yeah. I asked, Just 2 brother or 3 brother, like In- arrived in one home today. Okay, one like home this today, Here yeah. today. Today, 1 brother. Tomorrow 1 brother. Next day 1. Next day 1 brother. Like 3. if there's a 5 brother, then 1, 2, 3, 4, 5 days. If 7, then 1 week. Oh, so the wife made decision. They make the decision. Okay. Otherwise, they not discuss. So it's almost like wife is the one who have to have the balance of the family, all, right? All belong to the wife. Yeah, it's the kind of wife that make sure that there's no decision, conflict. decision, yeah. The kid will be okay. Yeah, the yeah. husband will be okay. All care from the wife. What's the highest number? कतिसम्म अँ, कुन 3जनासम्म तपाईँले देख्यो होइन त्योभन्दा माथि 4जना 5जना देख्यो 4-5 त छैन छैन होला मैले देखेँ she saw only three brother. I think 3 maximum, yeah. Maximum 3 she saw, otherwise like she didn't saw. What does she love the most about living in Yara? तपाईँलाई सबभन्दा यहाँ यारा बस्न के कसरी मन पर्यो अरे त्यतिकै बस्यो भने होइन होला 1 वर्ष 2 वर्ष भएपछि यहाँ बसेर माइत धेरैजना मन लाग्यो अँ, अहिले त अब कामको बिजी भयो अब के गर्ने अँ. Before married, she like to go home in the D. Like to go home. अहिले But त after the एक दिन married, माइत and गयो then नि a lot of the children, and then a lot of work here, and then now she forget all. She About love here. the- She love here. Yeah. It's about family that's here, Yeah, yeah? she forget the family also now. Yeah. อันนี้นะคะเป็นอุปกรณ์สำหรับปูจ้านะคะ ตอนเย็นเขาก็จะเอามาทำความสะอาดค่ะ ตอนเช้าก็จะจุดใหม่นะคะรักชี राक्सी खाने รักชีคะเนะ राक्सी खाने भन्छ ในบ้านแทบทุกบ้านนะคะก็จะมีห้องบูชานะ เหมือนเป็นห้องพระอะค่ะ เมื่อกี้ได้คุยกับเขานะคะ ก็เขาบอกว่าที่นี่มันก็ยังมีสกายบูเรียลอยู่อะเนาะ อย่างที่นี่เวลามีใครเสียชีวิตนะคะ เขาก็จะเอาศพไปวนรอบเมืองนะแล้วก็ไปตรงแม่น้ำกาลิกันทาคีที่เราเดินเมื่อวานนะคะ
พระก็จะมาสับล่างออกมาเป็นชิ้นๆแล้วก็มีนกแร้งสัตว์ต่างๆมากินค่ะนึกว่าไม่มีแล้วซะอีกก็ที่นี่อย่างที่บอกนะมันห่างไกลเนาะมันก็ยังมีการปฏิบัติเหล่านี้อย่างเหนียวแน่นค่ะตอนนี้เขากำลังจะเดินเอาของให้มาแล้วค่ะ ไปแล้วบายเมื่อกี้เราก็ได้คุยกับเธอเยอะมากเลยนะคะจะเห็นเลยว่าวิธีปฏิบัติแบบที่ภรรยา1สามี2คน3คนที่เป็นพี่น้องกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติที่ปฏิบัติกันที่นี่เลยนะสิ่งที่ได้เห็นอีกอย่างหนึ่งคือแทบจะทุกครอบครัวสามีสักคนหนึ่งก็จะเสียเนาะเพราะว่าจริงๆอาชีพการไปเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ยค่ะมันอันตรายนะคือออกไปแล้วไม่รู้จะได้กลับมาไหมเพราะว่าพอออกไปนะเราก็ต้องเดินตามฝูงสัตว์มากเราก็ตกเขากันไปอย่างเงี้ยค่ะก็แทบจะทุกบ้านก็สามีก็เสียชีวิตดังนั้นถ้ามีแค่ครอบครัวสามีคนเดียวโหทีนี้ลำบากเลยอะแบบใครจะดูแลแพะแกะกัน200ตัวอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไงมันก็เป็นเพื่อความอยู่รอดจริงๆเลยอะแล้วก็จะเห็นเลยว่าภรรยาเนี่ยเหมือนมีหน้าที่สำคัญมากในบ้านเป็นคนที่ทำให้ทุกอย่างมันต้องสมดุลนะคือถ้าความสุขสงบในบ้านอยู่ที่ภรรยาเลยนะเขาต้องบาลานซ์ทุกอย่างอะให้สามีทุกคนอยู่กันได้อย่างดีลูกๆเนี่ยก็จะไม่มีใครรู้เลยว่าใครเป็นพ่อมีแค่แม่คนเดียวคือภรรยาเนี่ยที่รู้เท่านั้นสำหรับลูกๆทั้งหมดนะคะก็จะเรียกทุกคนว่าพ่อเรียกสามีทุกคนว่าเป็นพ่อนะเพื่อให้มันได้รับความรักเท่ากันนะแล้วก็สามีเองก็จะไม่มีใครรู้ว่าคนไหนคือลูกที่แท้จริงของเขาเลยไม่มีใครรู้ยกเว้นภรรยาคนเดียวค่ะมินว่ามันก็เหมาะกับพื้นที่นี้วิถีชีวิตแบบนี้เหมาะกับพื้นที่นี้อาจจะไม่พอกับพื้นที่อื่นแต่สำหรับที่นี่มันเหมาะเนาะแล้วก็ยังได้คุยว่าแถวนี้มีโรงพยาบาลไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอุ้ยสมัยก่อนนี้ต้องหามกัน9 วันอะไปโพคาราค่ะแต่วันนี้ก็มีรถมีจี๊ปเนี่ยก็เดินไปแล้วก็ไปขึ้นรถจี๊ปมันก็วันหนึ่งนะแต่ก็ยังไกลอยู่ดีค่ะเห็นว่าพื้นที่นี้ก็ค่อนข้างห่างไกลมากแล้วก็ยังถือว่าคงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมไว้อย่างเต็มเปี่ยมเลยค่ะถ้าใครอยากมาเรียนรู้วิถีชีวิตดั้งเดิมแบบนี้นะของแบบทิเบตเลยค่ะที่เนปาลมีอยู่ค่ะสามารถมาได้บอกเลยว่าหาที่ไหนแทบจะไม่ได้แล้วแม้ในทิเบตเองก็ตามแพะกลับกันมาแล้วค่ะจากการไปหากินในภูเขานะคะมาแล้วหลังจากที่บอกลาหมู่บ้านยาร่าเรียบร้อยพวกเราก็มีแผนเดินเท้ากันต่อไปอีก3 วันเพื่อไปยังวัดมุกตินาถค่ะแต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็มาเกิดขึ้นซะก่อน The horse is jumping from here. ทำให้การเดินทางครั้งนี้ต้องจบลงอย่างกระทันหัน After horseman is loose here, then from here, this one fell down. After you also fell down. After there, you come here too. You are from here. Your the back this side is from here. This road. Great. Sorry.